านนึงมาหมูเลยพี่ครับ2 ท่านพันนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปไม้ไหมครับมาที่นี่ทำต่อครับพี่น้องนี่อาจารย์เก่งเรากำลังเป็นเทศบาลอยู่ที่เขาครับพูดครับอาจารย์ขวัญนะครับเนาะนี่แหละครับมันอ่านใส่วาสิมาต้นนี่นะครับเนาะผมสิใส่นะครับผมสุดสาครนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันเลยบัดนี้ว่าสิมีลงสู่จะได้นะครับเนาะของแท้เลยของแท้ตัวนี้ของแท้แล้วบางนี่คือบางนี่คือกินอย่างเดียวนี่กินอย่างเดียวสั่งก๋วยเตี๋ยวปะสั่งก๋วยเตี๋ยวมาถามรถเอา
ตรงนี้ละข้างในละมันสาวความกันกลัวมึงมากแค่ขนาดก็ลงตัวหอมเหมือนเนาะกล่องมันเหมาะพอดีเลยทั้ง ไหน นี้ ล่ะลูกสีนี่หันแล้วหอมมันนี่แดด ลงไม่เท่านี่เห็นนกเขาดิไม่เท่าเฮ้ย โอ้ยข่าวเขามาคู่กันเขา มันเหมาะพอดีเลยพี่ เรียบร้อยครับผมครับเดี๋ยวมันบ่ได้นะครับเนาะมาตั้งว่า60 กิโลครับอันนี้ครับสุดสาครก็จัดไปเลยครับตัวนี้ก็เสียงกลางนะครับเนาะเสียงมวนครับพี่น้องตัวนี้ก็ติดเต็มคอครับนี่ครับ เขาตะบุดมาสาวผมกันเลยเนาะ3 ตัวเนาะคือตาไว้เด้อ นี่คู่กันมัว ขาใหญ่ๆสั้นๆครับพี่น้องนี่ตัวนี้เป็นตะเลี่ยงครับ มันไปเท่ากันเลย เดี๋ยวจะลองเอาไปขังไปเบิ้งนะครับเนาะ